บินนาริตะที่ญี่ปุ่นนะครับผมสูงมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับขึ้นไป
เดินไปได้ไหมวะได้ใช่ไหมตอนนี้เข้ามาถึงอีกวัดหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คล้ายๆป่าช้านะครับเดินรอบเมืองเข้ามาดูหาดครับรู้แล้วถือแล้วทิ้งให้เพราะว่าน่าจะกินได้มันลูกคล้ายๆลูกผักลูกอะไรตอนนี้ก็เดินขึ้นมาจุดสูงสุดของสวนสัตว์นะครับเหนื่อยมากขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับลมธรรมดาลมก็ไม่มีแดดครับแต่ว่ามันก็ยังเย็นๆอยู่ตอนนี้